ศาสตร์ของประเทศไทยจะได้ตัวนะครับวันนี้ครับกับเรามาดูว่าฉันเป็นอย่างบูมเมอแรงกว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมาเร็วตรงนี้หรือมีใดป่าสารานเทียบวิมานบนแผ่นดินสวัสดีครับผู้เข้าร่วมงานทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่มหาวิทยาลัยทักษิณความสนุกและสาระที่จะเกิดขึ้นในวันนี้จะมีอะไรบ้างนั้นเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมกันใน TSU Open House TSU Town ชา